เมื่อตัดใหม่มันเมื่อตัดใหม่ตัดดีวะยันมาเลย ระวังนะครับช่วงนี้ทีมกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับ อันนี้ต้นไม้หักโค่นจำนวนมากที่วัด3 นาทีนะ3 นาทีนะครับอันนี้กำลังจะเปิดทางให้พระทำกิจของสงฆ์ได้ เ
ไอ้อยู่ ต้องง่ายๆของคนมีคนชอบถ้าจะได้2 คันแทนมันรุ่นไหนครับเดี๋ยวไปชิมเล่นบอลเป็นมาเทียนบอลป่ะโอเคเดี๋ยวไปจัดการให้มาเทียนเลยขนาดเล็กบ่ไม่มีรุ่นมั้งครับไม่มีรุ่น นี่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยวผมขันเอาไปเป็นตัวอย่างเลย คันเราไปเป็นตัวอย่างเลยบันหัวเทียนมีปัญหาอยู่เลยหัวเทียนเนี่ยไอ้แม็กนัม7,000เลยเอา7,000